จริงๆแล้วหัวข้อ Maslow Hierarchy เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นหัวข้อที่แปลกใหม่อะไรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เคยศึกษาหรือไม่เคยรู้เลยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็สำหรับบางคนที่อาจจะรู้พื้นๆอยู่แล้วมันก็มีส่วนของส่วนเสริมที่ทางคุณอับราฮัมมาสโลว์เนี่ยเคยเพิ่มเติมเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งไว้ด้วยแล้วบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าตัวคอนเซปต์เนื้อหาที่มันดังเนี่ยมันจะเป็นพีระมิด5 ชั้นนะแต่จริงๆแล้วมันมีการเพิ่มชั้นขึ้นไปอีกในช่วงประมาณปี 1970 ก่อนที่คุณมาสโลว์จะเสียชีวิตซึ่งผมจะมาคุยส่วนนี้ด้วยวันนี้แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่อยากคุยก็คือข้อโต้แย้งข้อบกพร่องของ Maslow Hierarchy ที่ว่าหลายๆคนนักวิจารณ์นักวิชาการหลายๆท่านก็บอกว่า Maslow Hierarchy มีจุดบอดมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้างอันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในส่วนปิดท้ายพี่วงเช็คความรู้นิดนึงพี่วงเข้าใจว่า Maslow Hierarchy คืออะไรฮะถ้าจะไม่ผิดเนี่ยตอนที่เราเรียน psychology 101ในมหาลัยเนี่ยมันก็จะมีไอ้กราฟสามเหลี่ยมนี่แหละที่แบบว่ามันเป็นเรียกว่าความต้องการของมนุษย์แค่นั้นที่แบบว่าเป็นขั้นพื้นฐานไปจนถึงจุดสูงสุดความเป็นตัวตนความเป็นอีโก้อะไรอย่างเงี้ยว่าในสังคมอย่างแรกที่ต้องมีคืออะไรถ้าสมมุติว่าอย่างแรกมึงยังไม่มีมันจะไม่มีความต้องการขั้นต่อไปอะไรแบบเนี้ยเท่าที่กูเข้าใจนะแต่ก็จำไม่ได้แล้วว่าแต่ละขั้นมันมีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่ทราบเลยคุณมาสโลว์เนี่ยเป็นนักจิตวิทยาเกิดในปีผมจำปีไม่ได้แต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่1แล้วก็มาเสียชีวิตประมาณปี 1970-80 ประมาณนี้คอนเซปต์หนึ่งที่ถูกหยิบมาใช้ในบทเรียนที่ต่างประเทศจำนวนมากและอย่างยาวนานเนี่ยก็จะเป็นกราฟอันนี้ที่ถ้าใครมีโอกาสได้เรียน psychology ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายๆที่ก็จะไม่ลืมที่จะพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันค่อนข้างอธิบายความเป็นพื้นฐานของมนุษย์เราได้เยอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เรามันมีความเหมือนและความต่างกันตรงไหนซึ่งตัว hierarchy ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลำดับชั้นของความต้องการที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ที่บางครั้งเราควบคุมมันไม่ได้เลยมันเป็นแรงผลักดันจากข้างในที่จะส่งผลต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจในชีวิตของเราต่างๆซึ่งพอเราไล่ไปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะไปคล้ายๆกับหัวข้อของคำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เราเคยคุยกันเรื่องของน้องแบงค์เลสเตอร์ครับที่แล้วนะทีนี้สาเหตุที่ผมใช้หัวข้อไลฟ์ครั้งนี้ว่าภาพเล็กไม่ใกล้ภาพใหญ่ไม่ต่างเพราะว่าก่อนที่เราจะอธิบายเรื่องของมาสโลว์เนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โคตรซับซ้อนมากเรามีความน่าสนใจมากที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นมันคงเป็นการยากที่เราจะหาทฤษฎีอะไรบางทฤษฎีมาพูดแล้วมันจะครอบคลุมมนุษย์หมดเลยผมคิดว่ามันคงพูดยากมากๆสิ่งที่มันพอจะอธิบายได้ก็คือพอเรามองภาพเล็กของชีวิตมนุษย์เนี่ยเราจะเห็นว่ามนุษย์เรามันมีความแตกต่างกันมากทั้งความชอบส่วนบุคคลการตัดสินใจในชีวิตการเดินทางในชีวิตสิ่งที่เราให้ value ในชีวิตมันแตกต่างกันแบบเรียกชนิดที่ว่าเราไม่เข้าใจเลยว่าไอ้คนนู้นทำไมชอบแบบนั้นแบบนี้แต่สุดท้ายพอเวลาคุณมามองภาพใหญ่สังคมมนุษย์เหมือนมวลมนุษยชาติเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองที่ภาพใหญ่มนุษย์มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นมันทำอะไรดีเทลมันต่างกันนะแต่สุดท้ายมันทำไปเพื่ออะไรปลายทางมันเนี่ยความต้องการมันไม่ต่างกันมากเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่สรุปยากที่จะพูดว่ามนุษย์มันเหมือนกันหรือมันต่างกันเพราะว่ามันทั้งเหมือนกันและมันทั้งต่างกันงงไหมไม่งงนะประเด็นเรียกว่าต้องดูที่บริบทใช่แต่ว่าเราสามารถศึกษาเรื่องพวกนี้ได้ทั้งสองมุมว่ามนุษย์มันก็มีความเหมือนและมนุษย์มันก็มีความต่างสิ่งที่คุณมาสโลว์เขาอธิบายเนี่ยเขาเริ่มจากสเต็ปข้างล่างสุดก่อนเขาบอกว่าความต้องการของมนุษย์พื้นฐานเริ่มจากความต้องการชั้น physiological อันนี้เนี่ยก็คือความต้องการทางกายภาพพื้นฐานอย่างเช่นต้องการอากาศหายใจต้องการอาหารต้องการดื่มน้ำต้องการที่พักต้องการเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคประเทศไทยแล้วก็จะเรียกว่าความต้องการพื้นฐานปัจจัย4ต้องการนอนต้องการอะไรเงี้ยเป็นความพื้นฐานสเกลของสัญชาตญาณ
ทีนี้เมื่อความต้องการชั้นแรกเนี่ยมันได้รับการเติมเต็มแล้วเนี่ยมนุษย์เราเบื้องลึกก็จะมีการต้องการอะไรมากขึ้นไปอีกเป็นสเต็ปที่2ก็คือชั้นของ safety สีม่วง คือความปลอดภัย คือความปลอดภัยเป็นความปลอดภัยทางกายภาพก็ได้ หรือความปลอดภัยทางจิตใจก็ได้ ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วก็ถือว่าเป็นความปลอดภัย การที่เราสามารถมีคอนโทรลในชีวิตเราว่าเฮ้ยพวกนี้กูจะยังมีข้าวกินไหมก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยทางจิตใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นในส่วนของ safety need มันไม่ได้พูดถึงแค่ว่าคุณไม่ได้ถูกทำร้ายคุณอยู่ในสังคมที่สงบสุขไม่มีการลบลาฆ่าฟันกันแล้วแต่มันหมายถึงถ้าในยุคเราก็หมายถึงการมีเงินใช้การมีอาชีพการงานที่คุณสามารถมองไปในอนาคตได้ในระดับหนึ่งหรือแม้กระทั่งการมีบ้านมีที่พักอาศัยเนี่ยมันก็มองว่าเป็น safety need ได้ด้วยพอชั้นของ safety needs หรือความปลอดภัยเนี่ยมันได้รับการเติมเต็มมันก็จะเกิดความต้องการอีกชั้นหนึ่งแล้วมันก็จะผุดขึ้นมาในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ก็คือ social needs หรือความต้องการทางสังคมหลายๆที่เขาอาจจะใช้คำอธิบายว่า love and belongingness ก็คือความรักความสัมพันธ์นะพูดง่ายๆมนุษย์เรามีความรู้สึกต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์ได้รับการยอมรับต้องมีความเป็นครอบครัวหรือความรู้สึกถูกรักพอท้องเราอิ่มอาหารมีน้ำมีอากาศมีให้หายใจบ้านมีเงินมีความต้องการต่อไปก็มาเป็นความรักการยอมรับในสังคมพอตรงนี้มันได้รับการเติมเต็มแล้วมันก็จะเกิดความต้องการอีกแบบหนึ่งก็คือ self esteem อันเนี้ยเป็นชั้นที่ผมเคยพูดถึงน้องแบงค์เลสเตอร์ก็คือความเคารพในตัวเองแล้วก็ความเคารพที่ผู้อื่นมีให้กับตัวเราเป็นชั้นที่เกี่ยวกับคุณค่าในตัวเราการที่เราได้รับรู้ถึงคุณค่าว่าเราให้ตัวเรามันมีค่านะเราเคารพในสิ่งที่เราเป็นแล้วคนอื่นก็ได้มอบสิ่งนั้นให้เรามันก็เป็น need ที่มีความลึกมากกว่าแค่เป็นโซเชียลนีดเพราะว่าโซเชียลนีดเนี่ยแค่คุณมีครอบครัวมีเพื่อนบ้านมันก็สามารถเติมเต็มได้แล้วตรงเนี้ยไม่มีใครสงสัยว่าน้องแบงค์เลสเตอร์ไม่มีเพราะเขามีความรักจากคุณยายกูว่าตรงนี้น่าสนใจนะที่ทำไมโซเชียลนีดแม่งถึงมาก่อนเซลฟ์เอสตีมในมุมกูรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าเซลฟ์เอสตีมมันควรจะมาก่อนหรือเปล่าวะแต่สุดท้ายเนี่ยเขากลับให้โซเชียลนี้มันมาก่อนคือจริงๆแล้วเนี่ยข้อโต้แย้งเนี่ยมันอธิบายได้ในอีกสเต็ปหนึ่งก็คือว่าพอคุณมาสโลว์เขาเขียนไอ้สเต็ปพีระมิดที่ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาพบว่าลำดับมันไม่มีความจำเป็นไม่ต้องมีอะไรมาก่อนมาหลังก็ได้ใช่ตอนแรกเราจะเข้าใจว่า1ต้องเต็มก่อนที่จะไป2ไป3แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์เรามันมีความแตกต่างหลากหลายแล้วนีดเบื้องต้นพวกนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไล่ตามลำดับแบบนี้แล้วมันไม่จำเป็นต้องเต็มก่อนด้วยนั่นหมายความว่าในแต่ละขั้นเนี่ยขอแค่มึงรู้สึกว่ามันมาแตะในระดับที่มึงโอเคมึงก็สามารถกำเนิดนีดอันใหม่ได้แล้วในช่วงเวลาของมนุษย์เราเนี่ยมันก็จะเกิดการสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้แหละบางครั้งมึงก็ต้องการเซลฟ์เอฟตีเมื่อทุกอย่างมันเติมเต็มแล้วแต่บางช่วงเวลามึงอาจจะกลับมาโหยหาเซฟตี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อมึงโดนเอาบ้านยึดไปหรือมึงต้องติดคุกหรือว่ามึงเคยมีทุกอย่างแล้วมึงไปเดินป่าแล้วมึงหลงป่าอาจจะกลับไปเริ่มต้นที่ physiological need คือมึงยังต้องการน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการเหวี่ยงของความต้องการอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตอนแรกผมกะว่าจะพูดตอนหลังก็คือว่ามันเป็นข้อบกพร่องของคอนเซปต์มาสโลว์ก็คือว่ามันไม่ได้เรียงตามขั้นลำดับเพราะนั้นในส่วนของกลับมาที่ตัวนี้นะ esteem ก็คือความเคารพในตัวเองและความเคารพที่ผู้อื่นให้ตัวเราเป็นเรียกว่ามีการยอมรับในตัวเองอ่ะความมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้ในคำอธิบายเขาบอกว่าในชั้นนี้เนี่ยรวมไปถึงการที่เรามีเวลาใช้กับตัวเองมีเวลาใช้ชีวิตของตัวเองเป็นความสงบทางใจด้วยบางคนเนี่ยมีขั้นแรกละเซฟตี้มีแล้วการงานมีเงินทองมีโซเชียลครอบครัวมีแล้วทุกอย่างมีแล้วพอมาถึงขั้นเซลฟ์เอสตีมเนี่ยทำงานเป็นบ้าเป็นหลังจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยแล้วผ่านไป5 ปี10 ปีชีวิตเขา
มันก็อาจจะเข้าไปถึงในจุดที่ว่ามี3ขั้นแรกหมดแล้วนะอย่างเต็มเปี่ยมนะแต่มาตกม้าตายตรงที่ว่าไม่สามารถเติมเต็มส่วนของ esteem ให้ตัวเองได้เพราะว่าให้น้ำหนักไปกับ3ขั้นแรกเยอะเกินไปแล้วมันก็อาจจะกระทบชีวิตได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นในส่วนของ self esteem เนี่ยเขารวมถึงเวลาที่เราจะให้ตัวเองด้วยแล้วถ้าเรามองไปที่สังคมปัจจุบันก็จะเห็นว่าไอ้ชั้น self esteem นี่แหละที่มันทำให้ยุคอินเทอร์เน็ตของเราอะมันเป็นแบบนี้เวลาเราเข้าอินเทอร์เน็ตไปแล้วเราเห็นเลยว่าโอ้โหคนแม่งจัดเต็มจัดหนักหลากหลายเละเทะไปหมดเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่บังคับให้เรามีพฤติกรรมในการหาวิธีการเรียกร้องความสนใจจากคนในสังคมให้มากที่สุดเพื่อมาเติมเต็มตรงนี้ก็จะเห็นคนทำที่อะไรแปลกๆแต่ไม่หมดเลยในสังคมช่องนี้ที่มันต้องการเติมให้เต็มบางคนก็เติมไม่เต็มสักทีส่วนบางคนเติมนิดหน่อยก็เต็มแล้วขนาดปริมาตรถังของแต่ละชั้นของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันส่วนสุดท้ายยอดคือ self actualization ให้แปลเป็นไทยง่ายคือการตระหนักรู้ถึงตัวตนของตัวเองความสามารถและศักยภาพตัวเองทั้งหมดที่มีคือเราเข้าใจตัวเองจริงซึ่งมันจะต้องผ่านการมีประสบการณ์มาในระดับหนึ่งแล้วก็สามารถเติมเต็มนิดอื่นๆได้ในระดับที่เรียกว่าจิตใจคุณมั่นคงแล้วคุณก็จะเริ่มโหยหาในการค้นหาศึกษาว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอะไรคือตัวตนที่แท้จริงของเราถนัดอะไรเราทำอะไรได้ดีเรามีคุณค่าตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นความต้องการสุดท้ายที่เมื่อมนุษย์มี4ข้อแรกแล้วก็จะไปโหยหา self actualization สิ่งที่มาสโลว์เขาย้ำเตือนก็คือว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยขั้นแรกมันจะต้องถูก fulfill ก่อนมันจะต้องถูกเติมเต็มก่อนเป็นลำดับชั้นไปไอ้อย่างพวกอาหารหรือว่าอากาศหายใจอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นพื้นฐานขั้นต้นมากไอ้พวกเนี้ยมันต้องได้รับการเติมเต็มก่อนที่มึงจะมีความต้องการขั้นอื่นได้แต่พอมึงมีเรียกว่ามีเซฟตี้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วขึ้นอยู่กับคนแล้วว่าคุณจะไล่ตามลำดับนี้หรือคนบางคนอาจจะสลับลำดับก็ได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลลำดับตามที่มาสโลว์เขากำหนดมาให้เนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นหรือบางคนอาจจะต้องการหลายๆอันในเวลาเดียวกันก็ได้โดยเฉพาะยุคสมัยใหม่เพราะว่าอย่าลืมว่ามาสโลว์เขาเขียนทฤษฎีนี้เนี่ยเขาเขียนสมัยคนยังไม่มีการศึกษามนุษย์ยังเดินทางเป็นเส้นตรงตามผู้อื่นอยู่มันก็จะค่อนข้างซิมเปิลมันยังไม่ซับซ้อนใช่แต่ทุกวันนี้เนี่ยมนุษย์มีความซับซ้อนมากมันรู้อะไรเยอะมากขึ้นมันก็ความง่ายในการอธิบายมันก็คงจะไม่เป็นเหมือนในภาพที่เขาให้มานะแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเต็มการที่มันได้ถูกเติมเต็มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถังมีเท่านี้มันต้องเติมจนเต็มเลยมันถึงจะมีอีกอันหนึ่งมันไม่ใช่บางคนเนี่ยมันรู้สึกได้ขนาดนี้มันก็พอใจแล้วมันก็จะมีneedอันอื่นแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคนในสังคมว่าบางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่แค่ safety ก็คือชีวิตหาแต่เงินแล้วอย่างอื่นไม่สนเลยโซเชียลตัดทิ้ง self esteem ตัดทิ้ง self actualize ตัดทิ้งชีวิตกูมุ่งเพราะว่าเขาต้องการเติมเฉพาะส่วนของเงินและความปลอดภัยในการมีชีวิตซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดหรือไม่ผิดมันเป็นวิธีการเลือกใช้ชีวิตเขาถังของเซฟตี้เขาใหญ่มากเขาก็อยู่แค่ตรงนี้หรือบางคนถังของโซเชียลใหญ่มากชีวิตเขาอุทิศให้กับอยู่เฉพาะโซเชียลเขาก็มันจำเป็นต้องขึ้นไปชั้นเซลฟ์เอสติมเขาก็เติมอยู่ชั้นเนี้ยเพราะนั้นมันก็จะพอให้เห็นและพออธิบายชีวิตของผู้คนได้ว่าเวลาเราเลือกใช้ชีวิตต่างกันเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้มันถูกชักจูงโดยความต้องการลึกๆที่อยู่ข้างในว่าแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการแบบไหนทีนี้เรามาดูส่วนต่อขยายจากคอนเซปต์คร่าวๆว่ามี5ชั้นปี1970คุณมาสโลว์รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่นี้มันต้องมีมากกว่านี้ด้วยวะเขาก็เลยเพิ่มชั้นขึ้นไปอีกเป็นอันนี้ครับนี่พี่บ่งเคยเห็นไหมอันนี้ไม่เคยอันนี้คือมันเป็นชั้นบนสุดที่ซอยย่อยออกมาอีกถ้าเราเปรียบเทียบกับภาพที่แล้วก็คือว่าไอชั้นยอดสุดที่เป็น self actualization เนี่ยมันถูกแตกออกเป็น4 อัน4 ชั้นแรกเหมือนเดิม
ส่วนชั้นยอดสุดเนี่ยถูกแตกออกไปเป็น4อันแล้วคุณมาสโลว์ก็บอกว่าผมจะไม่อธิบายเรื่องนี้เป็นมุมมองของพีระมิดละเพราะว่ามันซิมเปิลเกินไปแล้วมีคนทักท้วงเยอะผมจะเรียกว่าเป็นความต้องการของมนุษย์เนี่ยมี2ช่วงละช่วงแรกคือ deficiency needs ก็คือเป็นความต้องการของความขาดหายส่วน4ชั้นบนเนี่ยเป็นความต้องการของการเจริญเติบโตเป็นช่วงที่แบบว่าทุกอย่างขั้นพื้นฐานมันเต็มแล้วอันนี้เราจะทำยังไงให้แบบว่าเราเติบโตขึ้นไปเป็นคนที่มีประสิทธิภาพของสังคมเป็นคนที่มีประโยชน์ของสังคมอะไรอย่างนี้ก็เขาก็จะยกตัวอย่างเป็นเรือที่ผมเอาเรือมาแปะไว้ข้างๆให้ดูเห็นไหมเขาจะบอกว่า4ชั้นแรกเนี่ยเหมือนโครงเรือเปรียบชีวิตมึงเนี่ยเปรียบเสมือนการเดินเรือการที่มึงจะสามารถเดินทางไปบนมหาสมุทรได้เนี่ยอย่างแรกคือเรือมึงต้องลอยน้ำได้ก่อนมึงต้องก่อร่างสร้างเรือมึงให้มันไปตั้งอยู่บนน้ำแล้วแม่งไม่จมได้ก่อนซึ่งในชีวิตมันก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆที่มันมีรูมันไปรั่วตรงไหนไปรั่วตรง basic physiological คือความต้องการพื้นฐานหรืออาจจะแบบ safety need รั่วเงินไม่พอบ้านไม่มีหรือ relationship มีปัญหาถ้ารั่วต้องไปปะรูรั่วถ้า4อันแรกมันมีปัญหาเนี่ยเรือมันจะหยุดชีวิตมึงจะไม่สามารถ progress ต่อไปได้เพราะว่ามึงต้องเสียเวลาในการนั่งซ่อมเรือก่อนแต่เมื่อไหร่ที่เรือมึงสร้างมาอย่างแข็งแรงแล้วมันไม่มีรูรั่วแล้วเนี่ยจะถึงเวลาเขาเรียกว่าวิธีการกางใบเรือก็คือเป็น growth needs ถ้ามึงสามารถเติมเต็มความต้องการอีก4อันบนได้เนี่ยชีวิตมึงก็จะเริ่มเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วไปนู่นไปนี่ไปหาประสบการณ์เริ่มเขียนแผนที่ทำเข็มทิศแล้วว่าเฮ้ยไปตรงนู้นมาแล้วเป็นยังไงทีนี้เรามาอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่าในภาพเก่าเนี่ยก่อนที่จะไปถึงขั้น self actualization เนี่ยเขาเสริมอันแรกขึ้นมาคือ cognitive needs cognitive needs เนี่ยคือความต้องการที่จะศึกษาหาความรู้เรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองเพราะว่าไอยอดเราอันเดิมจาก self actualization เนี่ยจากตอนแรกมันอยู่ติดแล้วใช่ไหมมันถูกดึงไปอันที่2ก่อนจะไปถึงไออันขั้นที่ว่ามึงรู้จักตัวเองมึงสามารถเข้าใจตัวเองได้ว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไรฉันทำอะไรได้ดีเนี่ยมันจะต้องผ่าน cognitive needs ก่อนคือความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยกูอยากรู้เพิ่มว่ะมีหลายอย่างที่กูยังไม่รู้เลยก็จะเป็น process ของการศึกษาหาความรู้ออกเดินทางพัฒนาตัวเองเก็บประสบการณ์ตรงเนี้ยมันจะเข้ามาหลังจากที่ในส่วนของ esteem มึงอ่ะมัน fulfill แล้วแต่ไม่ต้องเต็มนะพอมึงมีความต้องการทางด้านความรู้ความเข้าใจในระดับหนึ่งที่มันรู้สึกเพียงพอละมันจะไปสเต็ปต่อไปคือ aesthetic needs aesthetic needs คือความต้องการในการเติมเต็มทางอารมณ์ในการมีความสุขกับชีวิตการที่มึงสามารถอิ่มเอมกับเรื่องราวกับความหมายของชีวิตสิ่งรอบข้างความสวยงามความสุนทรีเป็นแบบการเสพศิลป์หรือว่าไปเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาติอะไรเงี้ยเหรอใช่คือ enjoy กับความสวยงามของโลกใบนี้กับความหมายของชีวิตก็คือเริ่ม enjoy ชีวิตอันนี้เป็นความต้องการขั้น aesthetic ก็ในนี้อาจจะมีความสวยงามมีความสร้างสรรค์มีศิลปะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็อะไรอย่างงี้หรือที่ภาษาอังกฤษเขาใช้บ่อยๆก็คือ it's not about the destination but the beauty of the path ก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับจุดหมายขึ้นอยู่กับการเดินทางenjoy การเดินทางแล้วก็มีความสุขไปกับรอบๆทางอันนี้เป็นขั้น aesthetic needs ทีนี้พอมี cognitive needs aesthetic needs ขั้นต่อไปก็เป็น self actualization ก็คืออันที่เราอธิบายก่อนหน้านี้ว่าคุณเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าถึง potential ของตัวเองได้อย่างเต็มที่รู้แล้วว่าเราสามารถเติบโตไปในทิศทางไหนได้บ้างทำอะไรได้บ้างพอกระเถิบขึ้นไปเป็นชั้นสูงสุดที่มันเสริมเข้ามาเนี่ยก็คือ transcendence need transcendence นี่คือยังไงว่ากลายเป็นเทพแล้วก็คล้ายๆนะก็คือ transcendence ความหมายที่เขาพยายามอธิบายก็คือว่าคุณไปถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความต้องการที่จะหลุดพ้นออกมาจากตัวเองแล้วไม่ได้มองแค่ว่าตัวเราต้องการอะไรแต่คุณพยายามเชื่อมต่อคุณเข้ากับสิ่งรอบตัวคุณผู้คนรอบตัวคุณหรือสิ่งแวดล้อมหรือมนุษยชาติว่า
พวกเรามันมีคอนเนคชันกันตรงไหนคุณไม่ได้มองแค่ตัวคุณแล้วถ้าเกิดภาษาทางพุทธศาสนาก็เหมือนการละอัตตาตัวเองคุณไม่ได้สนใจแค่ว่าฉันต้องทำเพื่อตัวเองนะแต่ฉันมองไปที่สังคมรอบข้างมันเหมือนกับว่าถ้ามึงล่องเรือมึงสมมติว่าโครงเรือมึงดีแล้วมึงก็เอาเรือไปตั้งบนน้ำแล้วพอมึงมีพัฒนาความรู้มึงมีเสพศิลป์หรือ enjoy ชีวิตได้แล้วก็เข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยทีนี้ใบเรือมึงมามึงออกแล่นได้ละแต่พอมึงถึงขั้นสูงสุดเนี่ย transcendence เนี่ยมึงไม่ได้สนใจแค่เป้าหมายที่มึงจะไปละแต่มึงสนใจด้วยว่าแล้วเป้าหมายของคนที่อยู่บนเรือเราอะเขาต้องการอะไรเราไปทางเดียวกันได้ไหมแล้วสิ่งแวดล้อมที่อยู่ข้างๆเรามันเป็นยังไงบ้างเป้าหมายเราช่วยสิ่งอื่นได้บ้างหรือเปล่าคือคุณออกมาจากความต้องการของตัวเองแล้วพยายามคอนเน็กเข้ากับคนต่างๆให้มากขึ้นมันไม่ใช่แค่ความต้องการของคุณละเพราะฉะนั้นเหมือนกับที่เราเห็นเหมือนกับแบบบิลเกตหรือคนที่รวยมากๆอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อะไรเงี้ยมาถึงจุดหนึ่งอ่ะมึงได้ทุกอย่างที่มึงต้องการมึงแม็กซ์หมดแล้วอ่ะมึงดูเรือมึงก็แบบเป็นสปีดโบ๊ทใบเรือมึงโหดมากเงินมึงเต็มตัวมึงรู้จักตัวเองขั้นสุดมึงเสพทุกอย่างได้ที่มึงต้องการสุดท้ายคนเรามันทำอะไรมันก็เปิดมูลนิธิแจกเงินช่วยเหลือผู้คนเพราะว่ามันเป็นนีดขั้นสุดท้ายที่สุดท้ายแล้วมันก็เมื่อมึงเติมตัวเองจนเต็มแล้วมันล้นแล้วมันก็จะออกไปหาพาร์ทอื่นๆซึ่งก็เป็นคอนเน็กชันกับมวลมนุษยชาติหรือสังคมรอบตัวเราอันนี้คือขั้น transcendence ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนข้างนอกนะแต่เขาบอกว่าคุณอาจจะมองในมุมที่ว่าการที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวการที่คุณเริ่มสร้างครอบครัวเนี่ยมันก็พอจะอธิบายในช่วงของ transcendence ได้ว่าคุณไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเติมเต็มตัวคุณของคุณคนเดียวละแต่ทีนี้มันมีภรรยามีลูกมีคนในครอบครัวที่คุณจะเริ่มไปมองเขาแล้วว่าแล้วเป้าหมายของเขาควรจะเป็นอะไรมีอะไรที่เราช่วยได้บ้างความต้องการเรามันคือไม่ได้เพื่อตัวเราแล้วแต่เป็นเพื่อพวกเขาหรือเพื่อพวกเราทั้งหมดอันนี้คือขั้นของ transcendence พอเข้าใจไหมมันพอ พอเห็นภาพพอ make sense ไหมว่าพอ Maslow มันขยาย self actualization ขึ้นมาเป็น4 step เนี่ยมันดีไม่ดีขึ้นอะไรยังไงพี่บงก็มันอาจจะดูซับซ้อนขึ้นไปทำให้คนมันแบบว่างงมากขึ้นงงเหรอมีความเป็นไปได้นะความซับซ้อนมันก็มาพร้อมกับความยากที่จะทำความเข้าใจอันแรกมันดูเข้าใจง่ายไงใช่ไหมแล้วมึงคิดว่าทฤษฎีของมาสโลว์นี่มีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างถ้าถามข้อบกพร่องตรงไหนเหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะเอาตรงๆตอนที่เรียนกูก็ไม่ได้คิดถึงว่ามันจะมีข้อบกพร่องตรงไหนด้วยนะพี่บวกเข้าเรียนมั้ยเนี่ยเรียนจำได้ไอหัวข้อเนี้ยจำได้กูว่ามันก็แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดในมุมนี้ว่ะว่าแบบมันแปลกๆหรือเปล่าหลักการของมาสโลว์ก็เรียกว่าค่อนข้างเก่าแล้วก็มีคนโต้แย้งเยอะผมก็ไม่อยากให้คนที่นั่งฟังผมอยู่อาจจะไม่เคยฟังทฤษฎีนี้เลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แม่งจริงแท้คือนี่มันไม่ใช่หลักธรรมอะไรอันนี้มันเป็นความคิดของนักจิตวิทยาคนหนึ่งในสมัยอดีตที่เขียนมันก็ที่เขามีทฤษฎีที่เขานำเสนอขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีข้อโต้แย้งข้อถกเถียงอยู่เยอะอยู่พอสมควรว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนผมเอาเท่าที่ผมพอเห็นแล้วกันนะเรื่องแรกที่เขาเคลมกันเลยก็คือว่าทฤษฎีของมาสโลว์อันนี้เนี่ยมันขาดหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์มันเป็นแค่ข้อมูลที่เก็บจากประสบการณ์ของนักจิตวิทยาหลายๆท่านเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะมองเป็นทฤษฎีวิชาการไม่ได้มันจะเป็นแค่ทฤษฎีเชิงปรัชญาเท่านั้นเหมือนกับอันนี้คือข้อโต้แย้งแรกว่าการเก็บข้อมูลและการสรุปของคุณมันไม่ได้มาด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นก็พยายามมองมันให้เป็นปรัชญามากกว่าเป็น fact หรือเป็น scientific fact อันนี้ข้อแรกข้อที่2คือบางคนเขาก็มองแล้วก็วิจารณ์ว่ามุมมองของมาสโลว์เนี่ยมันแคบเกินไปมันใช้กับคนทั่วโลกไม่ได้เพราะว่ามันอิงค่านิยมของคนตะวันตกซะส่วนใหญ่แต่มันไม่สะท้อนค่านิยมของคนตะวันออกไงเอาง่ายๆว่าคนป่าเนี่ยก็ไม่ได้แน่นอนตรงเนี้ยถ้ายกตัวอย่างง่ายๆคือสังคมฝรั่งมีความเป็นอินดิวิวดัลมากกว่าถ้าเทียบกับสังคมเผ่าตะวันออกของเราซึ่งเป็นสังคมที่มีความเป็นคอมมูนิตี้
ความเป็นครอบครัวใหญ่พอเป็นครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ครอบครัวมหึมาคือคอมมูนิตี้ของคนเอเชียไม่ว่าจะเอเชียหน้าเจ๊กหรือเป็นเอเชียอินเดียเนี่ยคอมมูนิตี้ครอบครัวมันแข็งแรงมากมันแข็งแรงกว่าฝั่งนู้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่าสิ่งที่มาสโลว์สรุปมาเนี่ยมันไม่ได้พูดไปถึง community needs เลยมันไม่อยู่ในนี้มันอาจจะไปเป็นส่วนเล็กๆของ relationship needs แต่คนที่เขาโต้แย้งเขาบอกว่าแต่ในมุมมองของคนเอเชียบางจำพวกเนี่ย community needs เนี่ยแม่งอยู่บนสุดสำคัญมากแม่งอยู่เหนือ self actualization ด้วยสำหรับบาง community บางชุมชนทางเอเชียเพราะฉะนั้นข้อบกพร่องนี้ก็คือมุมมองมันแคบมัน bias ไปทางคนตะวันตกมากกว่าที่จะพูดสรุปมนุษย์ทุกคนข้อบกพร่องที่3ก็คือลำดับขั้นน่ะมันดูเหมือนตายตัวเกินไปมันไม่สะท้อนชีวิตจริงในหลายๆกรณียกตัวอย่างเช่นคนที่เป็นศิลปินอย่างแวนโกะที่ผมรู้จักแวนโกะไหมเคยได้ยินแวนโกะเนี่ยความต้องการที่จะเป็น self actualization ของเขามันสูงมากที่แม่จะผลิตงานศิลปะแต่แม่ไม่เคยสนใจนิดอื่นเลยก็คือแม่งนอนอยู่ในบ้านเน่าๆหนี้เต็มตัวตัดหูตัวเองข้าวไม่ได้แดกอันนี้คือแวนโกะแต่ว่าชีวิตมีช่วงเวลาบ้านปลายชีวิตคืออุทิศให้กับงานศิลปะของตัวเองอย่างเดียวมันก็ดูเป็นคนที่เข้าใจยากว่านิดของเขามันไม่ได้ไล่แบบ1 2 3 4เหมือนคนทั่วไปแต่ว่าเรือมึงรูเต็มเลยเนี่ยมึงแบบโอ้โหแต่ใบเรือมึงใหญ่จัดแล้วมันก็ไปอย่างนั้นมันไปทั้งที่แบบว่าเรือแม่งมีรูไปด้วยแม่งกวาดเอาน้ำไปด้วยอะไรประมาณนี้มันก็มีคนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นหรือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็อาจจะยอมสละ self actualization เพื่อมาเติมเต็มชีวิตลูกตัวเองหรือคนที่เป็นนักสู้ทางการเมืองเป็นนักรณรงค์เนี่ยเขาก็อาจจะสละขั้นความปลอดภัย safety needs หรือ social needs เพื่อที่จะไปเอา esteem หรือสูงกว่านั้นคือไปถึง transcendence เลยคือทำเพื่อสังคมตรงนี้ก็จริงคนที่เป็นนักรณรงค์หรือนักต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยเขาก็อาจจะมีความต้องการของชีวิตเนี่ยไม่เหมือนพวกเราเลยเพราะฉะนั้นลำดับที่ตายตัวเนี่ยรับรองว่ามันสะท้อนได้ค่อนข้างแคบมากกับกลุ่มคนไม่เยอะนักเท่าไหร่อันนี้คือข้อบกพร่องข้อที่3ข้อบกพร่องข้อที่4คือ gender bias คือคนที่เขาทักท้วงเขาบอกว่าความต้องการของมาสโลว์นี่เป็นความต้องการของพวกชายแท้นี่ว่าผู้หญิงเขาไม่ได้มองแบบนี้เลยคุณไม่ได้เอามุมมองของความเป็นผู้หญิงที่มองแค่เรื่องครอบครัวและการเติมเต็มลูกแค่นั้นแล้วมันไม่ได้อยู่ในนี้อันนี้มันดูเป็นทฤษฎีที่อิงของความเป็นชายมากกว่าที่จะเอาส่วนของผู้หญิงเนี่ยเข้าไปปนด้วยก็มีคนทักท้วงว่าเป็นข้อบกพร่องอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่าถ้าถามกูว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อยไบแอสแล้วนะถามว่าผู้หญิงมันก็ต้องมี basic physiology need ไหมปัจจัย4ผู้หญิงก็ต้องมีใช่หรือ safety need ก็ต้องมีว่าผู้หญิงก็ต้องมีนะrelationship need ก็ต้องมีesteem ก็คือการยอมรับทางสังคมกูว่าผู้หญิงน่าจะมีหนักกว่าผู้ชายอีกการยอมรับทางสังคมส่วนไอ้เรื่องอันบนนี่มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะเพศไหนก็มีกันอยู่แล้วกูก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะมันไม่น่าจะไบแอดด้วยเรื่องเพศนะถ้าพี่บัวอธิบายอย่างนี้มาผมคิดว่ามันก็เป็นคำทักท้วงแต่อาจจะแบบไม่สมเหตุสมผลมีเหตุผลไหมก็แล้วแต่ทุกคนพิจารณาถ้าพี่บัวอธิบายมาอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ gender bias ขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะมองว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรเพื่อตัวเองมากเท่าไหร่ไม่ได้ต้องการข้อมูลหรือมีความรู้อะไรชีวิตคุณต้องการที่จะมีลูกเลี้ยงลูกให้ลูกมีความสุขเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นสายเดียวกับแวนโกะก็ได้ก็คือพุ่งไป transcendent เลยคือขึ้นไปชั้นสูงสุดเลยก็อะไรประมาณนั้นมันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นี้อยู่ถูกไหมเพราะนั้น gender bias อาจจะเป็นข้อทักท้วงที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่แล้วข้อบกพร่องหรือคำวิจารณ์อันสุดท้ายคือพฤติกรรมมนุษย์ไม่ได้ถูกชี้นำจากความต้องการภายในเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการตัดสินใจของมนุษย์เช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นสิ่งเร้าหรือผลตอบแทนที่อยู่รอบๆตัวเราเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นแค่ความต้องการที่มึงมีแต่มันอยู่ที่ว่าแล้วมันมีอะไรมาเสนอด้วยในชีวิต
มันก็เป็นแฟกเตอร์ที่อาจจะไม่ได้ถูกเอาหยิบเข้ามาผสมด้วย เพราะว่าคอหลักของมาสโลคือพฤติกรรมมนุษย์ถูกขับเคลื่อนด้วยความต้องการที่อยู่จิตใต้สำนึกเหล่านี้ อืม ได้ไหมอันนี้ แต่กูค่อนข้างเห็นด้วยกับเรื่องที่ว่าพฤติกรรมมนุษย์ส่วนใหญ่มันถูกขับเคลื่อนโดยจิตใต้สำนึกนี่แหละ อืม อืม ก็ ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องที่ว่ามันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นคนละเรื่องใช่ไหม ใช่สุดท้ายมันจะมึงจะสามารถหาเหตุและผลกลับไปที่จิตใต้สำนึกได้หมด ในมุมกูนะเวลามึงทำอะไรอ่ะคือมันมีหนังเรื่องหนึ่งที่กูชอบมากเลย มึงเคยดูเรื่อง Basic Instinct ป่ะ เคยดูเก่าแล้ว กูรู้สึก เก่า ว่าเรื่องนี้แม่งเป็นคล้ายๆกับไอ้ Maslow Hierarchy แหละ สุดท้ายไม่ว่าการกระทำการตัดสินใจอะไรในชีวิตมึงมันจะซับซ้อนแค่ไหนอะแต่ว่ามันสามารถ trace ไปได้ว่าแม่งคือความต้องการในจิตใต้สำนึกมึงอะลึกๆอะ อืม เออ จริงกูเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเราพอจะพูดได้ไหมว่า ข้อบกพร่องหรือข้อโต้แย้ง2ข้อสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะไม่เข้าแคท สำหรับกูมันไม่ make sense ใช่ กูก็เห็นด้วยพี่บัวอธิบายอย่างนี้ดี แต่ว่า1 2 3 3 อันแรก มีเหตุผล 3 อันแรกอะเห็นด้วย ก็เนี่ยแหละฮะ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่มีทฤษฎีไหนที่มันจะครอบคลุมอธิบายความซับซ้อนของมนุษย์ได้แบบครบจบหมด ผมคิดว่ามันจะมีอีกหลายทฤษฎีทางจิตวิทยาที่มันจะทำให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ทั้งในตัวเราหรือคนรอบๆตัวเราได้มากขึ้น แล้วก็ถ้าคุณจะมองไปถึงตัวอย่างของเคสแบบแบงค์เลสเตอร์อะไรเงี้ยนะมันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นี้อยู่ว่าชีวิตเขามันอยู่ในช่วงเวลาตรงไหน เขากำลังทำเพื่ออะไรอยู่ แล้วก็เหตุผลอะไรทำไมถึงไปถึงขั้นมากกว่านั้นไม่ได้ ก็เป็นข้อมูลให้เราศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะผมคิดว่าไลฟ์นี้ภาพเล็กไม่ใกล้ภาพใหญ่ไม่ต่าง ก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะตีความยังไงนะพี่บวกตีความคำนี้ยังไงวะคือคำเนี้ยกูอยู่ดีกูก็คิดขึ้นมา ว่าตอนที่กูพยายามศึกษาเรื่องมาสโลว์ก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมนุษย์เรามันซับซ้อนมากเว้ยแต่มันจะซับซ้อนขนาดไหนอะถ้าเกิดมึงไปยืนอยู่ข้างบนแล้วมึงมองลงมา มันก็พอจะเห็นแพทเทิร์นอะไรได้บางอย่าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามึงจะสรุปทุกอย่างได้เป็นคำง่ายๆซะทีเดียว อันนี้คือการตีความของกูพี่บวงอะ ตรงตอนแรกเนี่ยกูก็งงว่าไอชื่อหัวข้อนี้ที่มึงตั้งเนี่ยมันหมายความว่าอะไร แต่ว่าพอมึงอธิบายแล้วมันเก็ตเลย ก็ว่าคนเรามันร้อยพ่อพันแม่จริงๆแต่สุดท้ายเนี่ยมันมี motivation ไม่ต่างกันหรอกกับการที่มันจะทำอะไรสักอย่างอะถึงแม้ว่าการกระทำที่ถูกสื่อออกมาเนี่ยมันต่างกันแต่มันมาจากที่เดียวกันภายใน ตีความเป็นอย่างอื่นได้ไหมพี่บวง หรือว่ามันก็ตีได้เฉพาะสิ่งที่กูพูดนี่แหละ กูว่ามันก็คงจะมีคนที่ตีความเป็นอย่างอื่นได้แต่สำหรับกูตอนแรกกูก็ไม่ได้ตีเป็นอะไรเลยแค่งงว่ามันหมายความว่ายังไงถูกไหมใช่แค่อยากรู้ความหมายสมเหตุสมผลไหมหรือว่าผมตั้งชื่อโมโซ่ไป อันนี้ได้นะก็สมเหตุสมผลนะคือพอได้ฟังคำอธิบายของพี่บิ๊กแล้วมันก็เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรที่พี่บิ๊กต้องการจะสื่อ